สวัสดีชาวเทคอดอปทุกคนครับพบกับพี่รักอีกครั้งนะครับไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับคิดถึงพวกเราทุกคนนะครับดังนั้นพอคิดถึงกันก็จะเอาหัวข้อดีๆเนี่ยมาฝากนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยคนที่กำลังสนใจเรื่องการทำการสำรองข้อมูลอยู่ต้องไม่พลาดห้ามพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่รักจะมาคุยเรื่อง Active Backup for Business นะครับซึ่งมันเป็นเครื่องมือในการสำรองข้อมูลฟรีที่มาพร้อมกับ NAT Synology นะครับท่านไหนพลาดก็ถือว่าแหมน่าเสียดายนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอยากจะฝากพวกเรานะครับหลายๆคนเข้ามาดูนะครับช่อง Tech Adopt พี่รักทำคลิปไว้เยอะมากหลายร้อยคลิปในปัจจุบันนะครับเนื้อหาสาระที่เป็นเกี่ยวกับ IT และทำแลบให้ดูเนี่ยบอกเลยว่า 3-400 นะครับ3-400 คลิปเยอะครอบคลุมเนื้อหาเยอะมากนะครับตัวเองยังลืมเลยบางทีว่าได้ทำหัวข้ออะไรไว้แต่ทุกหัวข้อที่เราทำนั้นเนี่ยเราทำแบบแลบให้ดูนะครับแล้วก็แน่นอนว่าพี่ลักษ์เองเนี่ยมาให้คำแนะนำมาชี้แนวทางให้แนวคิดนะครับไม่ใช่ช่อง troubleshooting นะครับอาจจะเป็นช่องคล้ายๆ how to นะไม่ใช่ troubleshooting ดังนั้นพวกเราเข้ามาถามนะครับว่าไอ้นี้แก้ปัญหาอะไรอย่างไรนะครับบางเคสพี่ลักษ์ก็พอมีเวลาก็ช่วยไกด์ให้นะครับแต่ก็ต้องยืนยันอีกครั้งว่าไม่ใช่ช่องที่จะมาให้พวกเราถามแล้วแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่มาให้ความรู้เชิงเอาไปใช้ว่าเราคือคน IT นะครับจะเป็น IT Support และพัฒนาขึ้นมาเป็น IT Engineer หรือจะเป็น IT Engineer ที่ Senior มากขึ้นเป็น Project Manager Project Leader ต่างๆหลักการวิธีการแนวคิดด้านการบริหารจัดการและประสบการณ์ด้านการที่เราเคยทำให้ดูมันจะทำให้พวกเราประหยัดเวลาก็ต้องฝากพวกเรากด subscribe ช่อง Tech Adopt ไว้ด้วยนะกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็นะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสร่วมอุดมการณ์นะครับก็อยากจะร่วมอุดมการณ์กับพี่รักในการที่จะเอาความรู้ดีๆมาฝากเช่นเดียวกันกับการที่เราทำวิทยาทานมันเป็นบุญใหญ่เหมือนกันนะก็อยากจะเชิญชวนว่าสามารถเริ่มสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้ตั้งแต่การเป็นเหล่าแฟนพันธุ์แท้นะครับเป็นสาวกเหล่าแฟนพันธุ์แท้ก็50 บาทต่อเดือนนะครับสาวก Tech Adopt ก็150 บาทแล้วก็ VVIP 750 บาทนะครับพี่รักเองก็ถ้ามีพวกเราสนับสนุนเยอะมากขึ้นพี่รักก็จะมีพลังมีกำลังใจแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเอามาทดลองหรือมาไกด์ไลน์แนวทางในการที่จะเป็นคน IT ที่เก่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับท่านไหนที่เก่งอยู่แล้วเก่งยิ่งขึ้นไปสำหรับท่านที่เก่งอยู่แล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเพราะว่าเรื่อง IT มันมีการอัปเดตตลอดเวลาช่อง Tech Adopt เองเนี่ยไม่ใช่เป็น IT แบบแนวแมสแต่เป็น IT แบบแนวเชิงเอาไปใช้งานทางธุรกิจได้ความรู้พวกนี้มันดีตรงที่ว่าน้องใหม่หรือพี่ที่อยู่มานานแล้วเนี่ยก็เอาความรู้เอาสาระพวกนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะฝากด้วยครับและก็ขอบคุณคนที่เข้ามา subscribe ช่อง Tech Adopt อยู่แล้วนะครับพี่รักขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยและที่สำคัญก็คือว่าคนที่เข้ามานี่แหละสนับสนุนจอยเป็นเมมเบอร์เนี่ยนะครับมีโอกาสเนี่ยผมจะต้องนะครับจัดกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยมาคุยกันทางช่องทางไหนก็ยังไม่แน่ใจนะครับต้องมีกิจกรรมขอให้พี่รักมีพลังมากกว่านี้ก่อนนะครับพี่รักจะจัดให้อย่างแน่นอนโอเคนะฮะก็เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับก็ต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณนะครับ FC ท่านหนึ่งที่รู้จักกันนะครับได้ฉุดนะได้ฉุกหัวข้อดีไหมผมว่าคุณรักเนี่ยผมใช้อยู่นะเขาก็เลยบอกว่าคุณรักน่าจะทำคลิปเพื่อแบ่งปันหรือคุณรักเองน่าจะเอาเรื่องนี้มาหรือเอาพวกนี้ไปทดลองใช้นะเขาบอกผมนะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยทำไมผมไม่สนใจเรื่องนี้มาก่อนก็ต้องบอกว่าใน Solution Backup for Business เนี่ยบางครั้งเนี่ย tools ที่มันชัวร์และง่ายนะครับและเป็นรูปแบบของ commercial มันจะเป็น tools ที่น่าสนใจก่อนเพราะว่านะครับองค์กร corporate องค์กรต่างๆที่ต้องการความชัวร์เราก็ต้องใช้ tools ที่เหมาะสมนะโดยมากเองพี่รักก็ deliver solution ที่ backup ที่เป็น Veeam 100%นะครับยี่ห้ออื่น Commvault ใช่ไหมยี่ห้ออื่นที่เป็น Acronis ต่าง
หรือแม้กระทั่ง Symantec หรือแม้กระทั่งอื่นๆก็มีเยอะแยะมากมาย tool backup ก็ไม่ได้จับนะครับจับ Veeam เยอะสุดแล้วเทสทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องการ restore เรา backup ได้เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆแต่การ restore เนี่ยนั่นเป็นเรื่องสำคัญหลายๆคนไม่ได้มีประสบการณ์จริงๆแค่เรื่องการสำรองข้อมูลเนี่ยมันเป็นสาระที่น่าสนใจอย่างเช่นนะครับหลายๆองค์กรที่เขาเคยไปโพสต์ลูกค้าที่เคยมีปัญหานั่นก็คือว่าเขาให้ความสำคัญแค่ tools แต่พี่ลักษณ์ไม่ได้ให้ความสำคัญ tools มากกว่าแต่ต้องเลือก tools ที่ดีที่มีความน่าเชื่อถือนะครับและเราเองได้คุ้นเคยกับมันแต่สิ่งที่ให้ความสำคัญมากกว่าคือกระบวนการวิธีการอย่างเช่นอย่างไรอย่างเช่นการให้ความสำคัญกับการออกแบบนโยบายสำรองข้อมูลเรื่อง RTO RPO เรื่องการเซอร์เวย์ว่าแอปพลิเคชันในธุรกิจที่ลูกค้ารายนั้นๆมีนั้นเนี่ยเขามีแอปพลิเคชันกี่แบบแอปพลิเคชันแต่ละแอปพลิเคชันทำงานเครื่องเดียวหรือเป็นกลุ่มแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขามีประกอบด้วยซิสเต็มอะไรบ้างเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจและเราออกแบบนโยบายสำรองข้อมูลไม่เหมาะสมและเอาไปไม่ครบหรือต่อให้ครบแล้วไม่สอดคล้องกันมันจะมีปัญหาเรื่องการ restore การ restore ก็มีต้องทดสอบปกติเราพูดถึงแต่ backup ใช่ไหม restore สำคัญมากต้องทดสอบ restore ให้ได้อย่างพี่รักเองทำงานเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับท้ายเมื่อออกแบบการสำรองข้อมูลแล้ว backup ได้ finish ตามนโยบายการสำรองข้อมูล RTO RPO หรือสอดคล้องกับเรื่องของ audit ของลูกค้าอันนี้เราให้ความสำคัญและเวลาเทสกู้คืนระบบก็ต้องเทสได้และดูว่าระยะเวลาในการกู้คืนมันนานเท่าไหร่ซึ่งประสบการณ์พวกนี้เราสั่งสมมายาวนานต้องบอกว่ายาวนานดังนั้นโซลูชันแบ็กอัพที่เราdeliverให้ลูกค้าทั้งหมดก็สักเซสเกือบทั้งหมดนั่นแหละคือเกิดปัญหาแล้วเนี่ยรีสโตร์ได้อยากจะรีสโตร์เร็วออกแบบระบบอย่างไรความสามารถความรู้ในการออกแบบระบบแบ็กอัพก็มีความสำคัญนะครับอันนั้นคือในแง่ของ Enterprise แต่ก็ต้องบอกว่าองค์กรจำนวนไม่น้อยนะครับที่ budgeting งบประมาณเนี่ยมันไม่ได้ลงมาถึงเรื่อง backup แบบ 100% หลายองค์กรมากมีเรื่องระบบสำรองข้อมูลแบบตามมีตามเกิดเชื่อไหมไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับแต่พี่ลักษณ์บอกได้เลยว่าเป็นแบบนั้นลงทุนในซอฟต์แวร์ backup ได้แต่ไม่สามารถลงทุน backup repository หรือ storage ของ backup ดังนั้น storage ของ backup จึงเป็น storage แบบ performance ไม่ดีสามารถ backup ได้แต่ backup ช้าและที่สำคัญเวลากู้ข้อมูลช้ามากๆทำให้เกิดปัญหาที่ตามมาคือคุณมีระบบ backup ก็จริงแต่เมื่อต้องการกู้คืนในสภาวะฉุกเฉินใช้เวลาเป็นวันเป็น5ชั่วโมง6ชั่วโมงอันนี้ก็น่าเห็นใจแต่ด้วยเหตุผลคือ 1. ไม่เข้าใจมาก่อนในแง่ของการออกแบบเพื่อให้มันแบ็กอัพเร็วกู้คืนเร็วอันที่2ก็คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีแต่แบ็กอัพแล้วกู้คืนยังไงต้องใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้ข้อมูลตรงนี้อันนี้ก็เป็นน่าเสียดายและที่น่าเสียดายมากกว่านั้นและเป็นเรื่องจริงในชีวิตนี้ก็คือว่าหลายๆองค์กรไม่มีเครื่องมือในการสำรองข้อมูลแบบอัตโนมัติแต่มีแบบอัตโนมือก็คือแมนนวลนะดังนั้นนะในคลิปนี้นะใครก็ตามที่ใช้ virtualization ที่เป็น VMware virtualization นะครับ virtualization ที่เป็น Hyper-V VMware ในคลิปนี้นะคุณจะสามารถแบ็กอัพระบบคุณแบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้นได้ถ้าคุณมี NAT Synology นะครับโอเคเข้าสู่เนื้อหานะครับเครื่องมือที่พี่รักเองเนี่ยโอ้แหมพี่รักบอกคุยไปตั้งนานก็มีสาระตั้งแต่ต้นอยู่นะ Active Backup for Business เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ Backup นะ Manage Backup Tasks for Physical and Virtualization Environment from Central Dashboard to keep data and service available เป็นเครื่องมือที่จะทำให้คุณสามารถออนไลน์แบ็กอัพได้จากตรงกลางนะซึ่งสามารถแบ็กอัพได้อะไรบ้างเนี่ยขอดู overview หน่อยสิเนี่ยก็ protect data ได้หลากหลายนะแต่ว่า
ยกตัวอย่างเช่น PC นะครับ Mac สามารถได้ทำ Centralized Backup ได้นะครับทำ Bare Machine Backup Recovery ได้นะสำหรับเครื่อง Windows และ Mac นะส่วนวิธีการสำหรับ Windows และ Mac เองพี่รักยังไม่เคยลองนะก็ต้องบอกงั้นแต่มาอธิบายฟีเจอร์ให้พวกเราฟังก่อน Physical Server ก็เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นอะไรบ้างล่ะ Windows or Linux นะครับแบบนี้ก็คงต้องมีการติดตั้งเอเจนต์ลงไปนะครับไฟล์เซิร์ฟเวอร์ก็ตระกูลไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บนนูทานิกไฟล์เซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่นูทานิกที่เป็นไฮเปอร์คอนเวิร์ตนะนูทานิกเขาจะมีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของนูทานิกไอ้เจ้าตัว Active Backup Manager มันสามารถที่จะทำงานร่วมแล้วก็ Backup นูทานิกไฟล์เซิร์ฟเวอร์ได้ NetApp ONTAP ได้ Windows VSS ได้นะครับและเนี่ยพระเอกที่พูดถึงคือบอกเลยว่าทุกๆองค์กรมี virtualization นะครับจะใช้ตัวฟรีจะใช้ตัวอะไรบ้างนะจะใช้ตัวไลเซนส์นะก็คงต้องเป็นตัวไลเซนส์นะครับแต่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเข้ามานะครับแบ็กอัพนะขอดูหน่อยดิมันไม่ขยายนะนี่มันไม่ขยายสามารถแบ็กอัพ Hyper-V นะครับแล้วก็สามารถแบ็กอัพที่เป็น Windows ที่เป็นโทษทีแบ็กอัพ Hyper-V และเป็น VMware ได้นะครับแบบ Agentless Backup Agentless Backup หมายความว่าเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะครับกับ VMware หรือ Hyper-V สามารถแอดเข้ามาเหมือนเราอยู่ใน VM แอดเข้ามาได้เลยนะครับโดยการ Backup เองเขาจะเป็น Incremental Backup นั่นไงฮะทำ Incremental Forever ก็คอนเซปต์เหมือนกับ True Backup สมัยใหม่ยุคนี้แหละทำ Application Awareness ได้ด้วยนะถ้าเป็นค่าย Microsoft เป็นไงฮะโอ้นี่ของฟรีนะฮะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ย Incremental Forever มันช่วยในแง่ของการ Full Backup แล้วก็ครั้งต่อไปมันจะทำการ Incremental Forever โดยเช็คเรื่อง VMware Change Box Tagging เห็นไหมฮะ CBT หรือถ้าเป็น Microsoft ก็เป็น Hyper-V Resiliency Change Box Tagging RCT เห็นไหมทำให้ Backup ครั้งแรก Full อาจจะใช้ระยะเวลาอยู่แต่หลังจากนั้น next ครั้งต่อไปจะเป็น incremental backup โอเคไหมฮะก็จะปกติแล้วก็จะมี full และ incremental backup อยู่แล้วนะครับและรองรับ application awareness โอ้พระเจ้านี่มันรองรับโทษทีนะพอดีจออยู่ฝั่งนี้ผมเลยหันขวานะครับไอ้ที่พวกเราเห็นอยู่เนี่ยนะจออยู่ขวามือเลยหันขวานะครับรองรับนะ Exchange Server Active Directory SQL Server SharePoint Run on VMware or Hyper-V โอ้น่าใช้บอกเลยน่าใช้ถ้าคุณซื้อ NAS Synology มาแล้วคุณยังไม่มีซอฟต์แวร์แบ็กอัพยี่ห้ออื่นนะเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจนะครับสามารถ Verify Backup Reliability ได้ Ensure Backup Reliability TOS One Screen Simulate VMware Synology VM ก็บอกว่า Verify Backup ว่ามันชัวร์นะว่ามัน Backup แล้ว Success Built-in Global Deduplication รองรับเรื่อง Dedup ด้วยนะครับ Reduce Space Needs Cross Device Platform by Saving Dedup เนี่ย Deduplicate File Deduplication คือถ้าเป็นไฟล์ใดๆก็ตามที่มันเป็นไฟล์เดียวกันซ้ำกันมันจะช่วยได้นะอันนี้คือ Active Backup for Businessนะครับ Active Backup for Business ผมจะแบ่งย่อยเป็น2 EP แบ่งย่อยเป็น2 EP แล้วกัน2รอบ2คลิปนะครับเพื่อที่จะให้คลิปมันไม่ยาวมากเกินไปดังนั้นคลิปนี้เนี่ยหลังจากที่ทราบแล้วว่า Active Backup มันอยู่บน Synology นี่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับถ้าพวกเรามี NAS Synology อยู่นะครับเช็คได้เลยนะครับผมมีรุ่น DS 920 Plus นะ NAS ตัวนี้คือ DS 920 Plus นะครับมาดูแผงควบคุมไม่มีอะไรบอกว่าให้อัปเดตนะนี่ของผมนะ DS 920 Plus นะครับถ้ามันมีอัปเกรดเรื่อยๆพวกเราก็อัปเกรด DSM Manager
เรื่อยๆนะครับมันจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆมาเพียบแหละนะครับมาตรงนี้ครับมาตรงนี้มาหน้าจอแผงคอนโซลก็คือตรงนี้นะมาตรงนี้ครับปกติแล้วนะเราจะสามารถโหลดแอปพลิเคชันนี้ได้จากไหนได้จาก Package Center เนี่ย Package Center นะครับเซิร์ชหานะครับเห็นไหมครับถ้าเป็นแบ็กอัพต่างๆมันจะมีเซิร์ชพวกเราเซิร์ชหาตัวนี้ครับ Active Backup for Business เนี่ยนะขอเต็มจอนะครับมีแอปพลิเคชันแบบฟรีๆให้ใช้เพียบนะครับให้ใช้เพียบนะครับ Active Backup for Business นะครับสำรองข้อมูลทางธุรกิจนี่แหละไอ้ตัวนี้แหละของฟรีเป็นไงนะอันนี้ถ้าไม่ติดตั้งก็เซิร์ชหา Active นะ Backup เห็นไหมแล้วก็ติดตั้งซะเนี่ยผมติดตั้งแล้วนะพอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับมันมี Active Backup for Google Space for Office 365แล้วก็ Agent Active Backup for Business อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวต้องทดสอบไปเรื่อยๆพวกเราลองไปทดสอบดูนะผมเอามาเล่าให้ฟังว่ามันทำอะไรหลายอย่างยังมี Hyper-V Backup Vault ยังมีทูลอื่นเรื่อง Backup นะครับอย่างเงี้ยNagivo Backup อะไรพวกเนี้ยแต่อาจจะฟรีหรือไม่ฟรีไม่รู้แต่ไอ้ทูที่ผมเอามาฝากในคลิปนี้ก็คือนี่นะครับก็ติดตั้งเสร็จปุ๊บก็เปิดเลยนะครับเห็นไหม Backup PC นะครับก็เพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะแต่พี่รักคงไม่ได้สาธิตที่ดูนะครับเซิร์ฟเวอร์ทางกายภาพ Windows เซิร์ฟเวอร์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเครื่องเซิร์ฟเวอร์แต่เซิร์ฟเวอร์คือ Windows Server Windows Server เครื่องนั้นมันจะอยู่บน on premise มันจะอยู่เป็นแบบ virtualization ก็ได้แต่การ backup แบบนี้มันคือการ backup แบบ agent ยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่านะครับไอตัว Active Backup for Business สมมติเราใช้ VMware ESXi มันเป็นตัวฟรีมันจะไม่มีการเปิด API ที่เป็น storage API สมมตินะครับแต่ข้างในมีทั้ง Windows ทั้ง Linux นะครับถ้ามันไม่สามารถที่จะแอดแบบ virtualization มาได้เพราะ license เราไม่ได้ซื้อเนี่ยเพราะมันเป็น ESXi เราอาจจะต้องมาแอดเพิ่ม Windows ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปกำหนดเนี่ยเอา agent ไปโหลดเนี่ยเอา agent ไปลงเนี่ยเห็นไหมมันก็มีวิธีการเพิ่มอยู่แหละแต่ไม่ได้สาธิตในคลิปนี้ลักษณะคือถ้า virtualization ของเราไม่มี license ถ้าเป็น Hyper-V คงไม่มีปัญหาแต่ถ้า VMware เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะต้องไปซื้อ license ใส่ VMwareถ้าคุณไม่มีถ้าคุณใส่ license ESXi คุณอาจจะไม่สามารถแอดแบบเครื่องจำลองได้โอเคเข้าใจนะครับ Linux รองรับ Linux กับ Windows ต่อมาคือไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่เขาบอกเมื่อกี้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์คือตระกูลไอเนี้ยพวกเนี้ย Net App ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของ Windows แล้วแต่ได้หมดเลยถ้าเป็นตระกูลไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับแอดแบบไหน SMB rsync Net App เนี่ย Nutanix เห็นไหมครับเขาจะมีแบบนี้ให้เลยสำรองไฟล์ SMB Windows Volume Shadow Copy VSS ใช้กับ Windows 2012 ขึ้นไปชัดเจน rsync ก็เป็นโปรโตคอล rsync ที่ซิงข้อมูลนะครับโดยเฉพาะไอ้พวก NAT มันมีอยู่แล้วทุกยี่ห้อมี rsync รวมทั้ง Linux เองก็มี rsync Net App Nutanix File Server นะครับแล้วก็เครื่องจำลองเครื่องสำรองก็คือ Hyper-V VMware Hyper-V นี่พวกนี้นะครับแหล่งเก็บข้อมูลก็เวลาเราติดตั้ง tool นี้มันจะไปสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อ Active Backup for Business มานะครับเป็น BTRFS File System นะครับสถานะเรียกคืนถ้ามันมีการ Backup และ Success แล้วมันก็คงจะมีให้เรียกคืนตรงนี้นะครับกิจกรรมการตั้งค่าก็มาดูว่าเนี่ย Backup สำเร็จไหมอะไรพวกนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมได้แอดนะครับ VMware เข้ามาเนี่ยผมได้แอด VMware เข้ามา1 host นะครับก็คงจะสาธิตให้ดูHyper-V ผมไม่มีโฮสต์ Hyper-V โฮสต์ Hyper-V ก็ไม่มีถ้าจะจัดการก็เพิ่มเข้ามาว่า Hyper-V เครื่องไหนพาสเวิร์ดอะไรโอเคไหมครับรายงานเนี่ยอันนี้ก็เนี่ยผมทำ
การสำรองข้อมูลมันก็ success นะครับโอเคอันไหนที่มันยังไม่ได้ถึงเวลามานะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะแบ็กอัพได้นั่นแหละนะก็อ่านไปนะครับอันนี้แบ็กอัพเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปคงมาทดลองอย่างเรียกคืนทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า virtualization นะเพื่อเป็นน้ำจิ้มให้พวกเรานะและเพื่อคลิปต่อไปด้วยก็จัดการ hypervisor เพิ่มเข้ามานะครับสมมุติว่าผมมีเซิร์ฟเวอร์สมมุตินะครับใส่เข้าไปนะถ้าใส่พาสเวิร์ดถูกก็ไปต่อได้ผิดก็กรอกใหม่50เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะรหัสผ่านผิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วกันเพราะว่า50รู้สึกว่าจะมีปัญหา something 46มีปัญหาเหมือนกันฮะwhat happened พอดีมีการชัตดาวน์เซิร์ฟเวอร์ไว้ก็เลยเข้าไม่ได้นะคงต้องรอสักแป๊บหนึ่งพอดีเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าหยุดหลายวันแล้วมันน่าจะไฟดับนะครับเปิดบางตัวตอนเปิดก็เปิดบางตัวเพราะว่าพวกนี้มันเอาไว้ทำ lab test อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้เปิดนะเพื่อลดค่าไฟนะค่าไฟแพงนะครับอันนี้เดี๋ยวเปิดขึ้นมานะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็สะดวกเวลาพวกเราซื้อเซิร์ฟเวอร์ซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ iDRAC ต้องได้ใช้นะ iDRAC ที่สามารถที่จะใช้งานได้แบบนี้ก็คือ iDRAC Enterprise ขึ้นไปนะ iDRAC Enterprise นะครับส่วนยี่ห้ออื่นไม่แน่ใจก็ ILO Enterprise ถ้าเป็นX Quality ของ Lenovo ก็ X Quality ที่เป็น Enterprise นะครับขึ้นไปแล้วกันนะครับตัวที่เป็น Standard อะไรพวกนี้อย่าไปซื้อเลยมันราคาถูกก็จริงแต่ในเชิงการจัดการไม่ได้ไม่เวิร์กนะครับไม่มีคุณประโยชน์นะโอเคเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาแล้วนะกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้เอา50นะครับnext นะครับเนี่ยพอเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาก็ใช่นะครับเข้ามาปุ๊บนะเขาจะทำการเช็คโอเคดึงสถานะ success นะครับปุ๊บนะเนี่ยเขาก็จะมีแยกเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่ครับขึ้นมาเซิร์ฟเวอร์พวกนี้มันยังไม่ได้สตาร์ทนะก็พอเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับเราก็อยู่ภายใต้เซิร์ฟเวอร์นี้แล้วก็สร้างจ็อบได้เลยครับเนี่ยสร้างจ็อบได้เลยว่าจะเลือก VM Gate ตัวไหนนะครับแต่ในคลิปนี้ผมเองจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวไปนะคลิปมันจะยาวไปก็ให้พวกเราเห็นละว่าเนี่ยเรานะมี tool ที่มันมากับ Synology นะครับชื่อว่า Active Backup for Business นะครับเพราะตอนนี้เราก็สามารถที่จะมีเครื่องมือในการที่จะแบ็กอัพระบบได้นะครับแบ็กอัพระบบได้แบบฟรีๆเพราะ tool นี้มันมากับ Synology อยู่แล้วดีไหมครับความรู้ในคลิปนี้นะดังนั้นนะครับในการที่จะทดสอบแบ็กอัพจ็อบต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมีในคลิปต่อๆไปนะคอยติดตามนะครับช่อง Tech Adopt ไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าวันนี้ทำให้พวกเราเนี่ยได้ไอเดียได้แนวทางในการที่จะไป Adopt เทคโนโลยีที่มันมีแล้วและมันฟรีและเป็นของดีที่พี่รักเอามาฝากนะก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับใครใจร้อนอยากไปเล่นอยากไปทดลองนะครับก็สามารถที่จะเอาไปทดลองหรือใช้งานได้เลยในเชิงโปรดักชันถามว่าถ้าเอาไปใช้เลยใช้ได้ไหมใช้ได้เลยแต่ต้องเช็คนิดนึงว่าคุณมีฟรีสเปซของ NAT เพียงพอหรือเปล่าเพียงพอหรือไม่ถ้าเรามี Synology บวก Capacity ที่เพียงพอแล้วมันไม่ไปเบียดเบียนกับแอปพลิเคชันอื่นนะครับอย่างเช่นคุณมีไฟล์แชร์บางองค์กรเขามีไฟล์แชร์อยู่บน NAT อยู่แล้ว
นะครับแล้วกันพื้นที่ตรงนั้นไว้สำหรับการใช้งานไฟล์แชร์ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้เนื่องจากมันแบ็กอัพไฟล์แชร์ถ้าคุณมีระบบ VMware ถ้าคุณจะแบ็กอัพลงตรงนี้ต้องเช็คพื้นที่ตรงนั้นหน่อยนะครับอย่าให้ไปเบียดเบียนกับระบบอื่นไม่ใช่ว่ามีแบ็กอัพแล้วลืมนึกถึงไปเพราะดีใจเกินไปมันส่งผลกระทบกับไฟล์แชร์อื่นหรือพื้นที่อื่นที่จะเก็บข้อมูลอันนี้เดี๋ยวจะเกิดปัญหากับตัวพวกเราได้นะครับดังนั้นก่อนที่จะเอาไปประยุกต์ใช้NAT ตัวนั้นก็ควรจะมีพื้นที่ฟรีๆไว้สำหรับแบ็กอัพตรงนี้2 NAT ตัวที่จะเอาไปแบ็กอัพไม่ควรจะเป็น NAT ที่ใช้งานหนักๆเขียนอ่านเยอะอยู่แล้วเพราะแบ็กอัพเองเนี่ยเวลามันแบ็กอัพมันจะมีการเขียนอ่านดังนั้นเนี่ยถ้ามันไปอยู่บนระบบหลักที่มีการใช้งานเขียนข้อมูลเยอะๆปัญหาก็คือระบบนั้นมันจะช้าโอเคไหมครับระบบนั้นมันจะช้านะดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยก่อนที่จะไปใช้นะครับและถ้าจะให้นะครับ NAT ของเราเร็วขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะสิ่งสำคัญก็คือนะมันจะต้องเนี่ยเมมโมรีของแรมของอุปกรณ์เนี่ยของ NAS เนี่ยนะครับเราก็ควรจะนะไปเพิ่มให้มันนิดนึงนะเดี๋ยวนะมันจะมีเนี่ยตรวจสอบทรัพยากรเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มแรมให้กับ NAS ของเราได้เนี่ยอย่าง NAS ผมเองเนี่ยมันมีแรมอยู่เท่าไหร่นะเนี่ย4 กิกนะ CPU นี่เหลือๆแหละไม่ค่อยได้ใช้แต่หน่วยความจำเนี่ยมันก็นะครับมันก็ได้ใช้นะเนี่ยแรมทั้งหมด4 กิกใช้งาน 21% ของผมเองก็ไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะนะครับถ้าอยากจะให้เครื่อง NAS ของเราเร็วขึ้นนั่นก็ควรจะเพิ่มเมมโมรีให้มันด้วยนะครับเป็น8 กิก16 กิกก็ว่ากันไปอันจะดีนะดีสำหรับเราด้วยเพราะมันทำงานหลายอย่างนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเท่านี้นะถ้ามีต่อว่ามันแบ็กอัพแล้วมันจะรีสโตร์ได้จริงไหมเดี๋ยว EP ต่อไปรวมทั้งอื่นๆก็ค่อย EP ต่อไปด้วยเช่นกันโอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากบอกพี่รักด้วยนะจะได้ทำต่อแต่ถ้าไม่โอเคเลยครับพี่รักจะได้ไม่เสียเวลาเราไปหาเนื้อหาอื่นทำดีกว่าโอเคไหมนะแต่เบื้องต้นก็คงมีแหละนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ